วัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจริงเบบี้จิงโกะนะคะในที่สุดวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีแต่งรูปคุมโทน IG นะคะซึ่งในคลิปนี้เนี่ยจริงจะอธิบายเกี่ยวกับ 1. สไตล์การคุมโทน IG ของจริง 2. วิธีคุมโทน 3. แอปแล้วก็ฟิลเตอร์ที่จริงใช้ในการแต่งรูปและสุดท้ายคือถ้ารูปมันไม่คุมโทนเราจะแต่งยังไงให้คุมโทนก่อนอื่นขออธิบายก่อนว่าจริงเป็นมนุษย์ที่คุมโทนเดียวไม่ได้นะคะเนื่องจาก1คือจริงแบบไม่มีสีที่ตัวเองชอบอะบางทีเราอาจจะชอบสีนี้แล้วอยู่ๆอาจจะเปลี่ยนไปชอบอีกสีหรือว่าแบบบางทีจริงชอบรูปที่มันเป็นสีของมันอยู่แล้วไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรมากหรือบางทีจริงไปอีเวนต์เงี้ยแล้วจริงต้องลงรูปที่ไปงานแล้วแบบแต่ละงานมันก็จะสีไม่เหมือนกันหรือว่าจะลงรูปสวอชก็ไม่อยากปรับสีมากเพราะว่าเดี๋ยวสีมันจะดูเพี้ยนฉะนั้นจริงเลยตัดปัญหาด้วยการคุมทีละโทนแต่ว่าจะมีอยู่หลายโทนใน IG พูดอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวจริงจะโชว์ให้ดูนะคะนี่คือ IG จริงนะคะสังเกตได้ว่าจะมีอยู่หลายโทนเลยแต่ละช่วงจะมีโทนที่แตกต่างกันออกไปแต่จริงจะจับให้รูปโทนเดียวกันมาอยู่เป็นกลุ่มก้อนเดียวบางทีอาจจะเป็น3รูป6รูป9รูปก็ว่าไปวิธีนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาโทนใน IG หลุดสำหรับจริงนะคะแล้วจริงก็โอเคกับมันมากมาถึงวิธีการคุมโทนนะคะอย่างแรกเลยจริงจะโหลดแอปอันนี้ชื่อว่า Preview หลายๆคนอาจจะใช้ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอันอมหรือเปล่าจริงก็เคยลองโหลดมาใช้แต่จริงรู้สึกว่า Preview มันใช้ได้ง่ายกว่าแล้วก็แบบ simple กว่าจริงก็เลยชอบใช้อันนี้พอเราโหลดมาแล้วเราล็อกอิน IG ปุ๊บมันก็จะขึ้นว่าเราอัพอะไรไปบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ขึ้นทั้งหมดนะคะคือขึ้นแค่แบบพวกแบบ recent อะพวกแบบล่าสุดอะไรอย่างนี้ซึ่งเราสามารถกดรูปบวกอันนี้เพื่อเพิ่มรูปที่เราอยากอัพลง IG ไปเดี๋ยวจริงจะเลือกสักรูปนะคะสมมติว่าจริงจะเลือก3รูปนี้พอกดดันปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเป็น3รูปเรียงอันนี้มันแค่อัพลงแอปให้เห็นนะคะว่าถ้ามันอยู่ใน IG เรามันจะหน้าตาเป็นยังไงจริงจะชอบวางทีละ3รูปนะคะต่อให้จริงไม่มีรูปขั้นอะไรเงี้ยจริงก็จะวางรูปที่มีโทนคล้ายๆกันวางไว้ก่อนแล้วค่อยดีไซน์ทีหลังจริงเป็นคนชอบถ่ายรูปนะคะจริงก็เลยจะถ่ายหลายๆอย่างเก็บไว้อย่างเช่นเจอสถานที่สวยจริงก็จะถ่ายเก็บไว้เจออะไรคาเฟ่สวยๆเจอแบบของที่มีสีสวยๆเงี้ยจริงก็จะถ่ายเก็บไว้หมดเลยคือถ้าเรามีรูปสต็อกไว้เยอะอย่างเงี้ยมันก็จะดีต่อการคุมโทนใน IG มากอย่างพวกรูปขั้นใน IG จริงอย่างเงี้ยคือจริงจะถ่ายเก็บเองไว้หมดเลยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราจะได้อัพตอนไหนแต่ว่าถ่ายเก็บไว้มันก็ดีอ่ะมันก็มีหลายๆสีหลายๆแบบอย่างหลายๆสถานที่ให้เราได้อัพในภายหลังเทคนิคการอัพรูปการเรียงรูปของจริงคือถ้าแบบว่ารูปเซลฟี่มันเยอะไปอย่างเงี้ยเราก็จะเอารูปขั้นมาแทรกแต่ว่าถ้าเราอัพรูปขั้นเยอะจนแบบว่าคนลืมหน้าเราอย่างเงี้ยเราก็จะลงรูปเซลฟี่บ้างหรือว่ารูปที่เห็นหน้าเราบ้างให้มันบาลานซ์กันแต่ว่าถ้าพวกรูปตัวเองอย่างเงี้ยเราก็จะอัพหลายๆระยะนะคะอาจจะมีรูปแบบว่าเซลฟี่ปกติเซลฟี่ใกล้ๆหรือว่ารูปให้คนถ่ายในระยะแบบว่ามีเดียมช็อตหรือว่าเห็นทั้งตัวหรือว่าจะเป็นแบบว่า mirror selfie อะไรประมาณนี้ก็จะให้มันมีความหลากหลายแล้วจริงก็จะเอาภาพที่มีโทนเดียวกันไปอยู่ด้วยกันนะคะอย่างเช่นโทนนี้โทนสีฟ้าสีชมพูอะไรประมาณนี้แหละอย่างตอนที่จริงไปเกาหลีอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบโทนน้ำตาลโทนเหลืองโทนชมพูดอกเชอร์รี่บลอสซัมอะไรประมาณนี้แหละต่อมาจะมาพูดถึงแอปแล้วก็ฟิลเตอร์ที่จริงใช้ในการแต่งรูปนะคะแอปที่จริงใช้แต่งรูปบ่อยสุดเรียกว่าแต่งตลอดเลยก็ได้ก็คือ VSCO Cam นะคะอันอื่นเนี่ยคือไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่แล้วเนื่องจาก VSCO Cam ตอนนี้มันก็ครบครันหลายๆอย่างอย่างเช่นมันเพิ่งมี HSL ที่เป็น Hue Saturation Lightness อย่างเงี้ยมันก็ครบจบในแอปเดียวเลยอย่าง Lightroom แต่ก่อนจริงก็จะเอาไว้แก้สีรูปหรือว่าแก้แสงยากๆอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีรู้สึกว่ามันแบบซับซ้อนเกินไปขี้เกียจแต่งเยอะก็เลยใช้แค่ VSCO Cam แล้วก็บางทีอาจจะไปแต่งเพิ่มในแอป IG เลยส่วน Snow เนี่ยก็เอาไว้ถ่ายเซลฟี่ขำๆก็ไม่ได้มีฟิลเตอร์ที่ชอบนะเพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วจริงจะเอาลง IG อย่างเงี้ยจริงก็จะเอามาแต่งใน VSCO Cam อยู่ดีซึ่งตอนเนี้ย VSCO Cam จริงซื้อเป็น VSCO X ไปแล้วนะคะเพราะว่าเผื่อไว้แบบใส่ฟิลเตอร์ในวิดีโออะไรอย่างเงี้ยมันก็ปีละ600กว่าก็ถือว่าโอเคเลยนะถือว่าแบบเดือนละไม่ถึง100อะฟิลเตอร์หลักๆที่จริงชอบใช้ใน VSCO Cam ก็จะมีอยู่5อันนะคะอันที่ฟรีก็จะมี HB2มี A6 แล้วก็อันที่ได้จาก VSCO X ก็จะมี 06 FP4 แล้วก็ FR4 รูปที่ได้จากฟิลเตอร์ A6 ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่อันนี้คือ A6 มันจะมีความแบบขาวๆน้ำตาลดูคลีนส่วนรูปอันนี้คือใช้ฟิลเตอร์ HB2 นะคะเพราะว่ารูปออริจินอลเนี่ยมันก็เป็นโทนแบบฟ้าเหลืองน้ำตาลอะไรประมาณนี้จริงก็เลยใส่ HB2 เข้าไปมันก็จะเหมาะกับรูปนั้นมากสุดส่วนอันนี้เป็นฟิลเตอร์ 06 นะคะถ้าเป็น before ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็นี่คือ 06 มันจะมีความแบบ
เขียวๆชมพูน่ารักมากเลยมันเป็นฟิลเตอร์ที่จริงชอบใช้ช่วงนี้นี่ช่วงรูปนี้นะคะจริงจะใช้ฟิลเตอร์06ส่วน FP4 กับ FR4 จริงจะไม่ได้ใช้บ่อยขนาดนั้นก็จะดูว่ามันเข้ากับพวกหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็น2ฟิลเตอร์รองที่จริงใช้เพื่อให้เข้ากับโทนนั้นๆจริงๆแบบว่า5โทนนี้มันสีก็ไม่ได้แบบแตกต่างกันเยอะมากจริงก็จะเลือกตามความเหมาะสมของแต่ละรูปหรือว่าโทนที่จริงชอบแต่งในช่วงนั้นคือเหมือนบางฟิลเตอร์อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เกิดมาเพื่อรูปนั้นอะก็จะเลือกอันที่มันเหมาะสมมากกว่าอย่างรูปนี้จริงว่า HB2 เหมาะสุดจริงก็จะปรับความเข้มของฟิลเตอร์เอาสัก8ละกันนี่ประมาณนี้ขอโทษที่หน้าจริงดูตกใจ คือถ้ารูปมันแบบสีสมดุลสีสวยอยู่แล้วจริงก็จะแบบใช้แค่ฟิลเตอร์นั้นไปเลยไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มมากมายแต่ว่าถ้าเป็นบางรูปอย่างเงี้ยอย่างเช่นรูปไหนดีอย่างเช่นรูปเนี้ยคือสีมันแบบว่าฉูดฉาดมากก็จะดูก่อนว่าเลือกฟิลเตอร์ไหนเหมาะกับรูปนี้จริงว่าจริงชอบ06แต่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องดูดสีเขียวออกไปเยอะมากเราก็จะเข้าไปปรับตรงนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะดูก่อนว่ารูปมันสีเพี้ยนไหมถ้าเพี้ยนจริงก็จะไปปรับที่ทิ้นมันเป็นการปรับสีมันจะมีอยู่สมดุลระหว่างสีเขียวกับสีม่วงถ้ารูปมันดูแบบว่าเขียวเกินไปอย่างเงี้ยจริงก็จะปรับไปที่ทางสีม่วงแต่ว่าถ้ารูปมันดูชมพูไปจริงก็จะเพิ่มสีเขียวนิดนึงมันจะแตกต่างกับ temperature ตรงที่ว่า temperature จะเป็นสีเหลืองกับสีฟ้าใช่ไหมแต่ว่าทิ้นจะเป็นสีเขียวกับสีม่วงอย่างรูปนี้นะคะเพิ่มสีม่วงหน่อยนี่นะคะความแตกต่างต่อมาจึงรู้สึกว่ารูปมันมืดไปจึงก็จะเพิ่มแสงนิดนึงแล้วก็ HSL นี่คือ the best เลือกไว้ที่สีเขียวนะคะแล้วก็ saturation ลดไปเยอะๆเลยจ้าประมาณนี้ก็พอเราไม่ต้องดูดให้หญ้าเป็นสีดำ เราเอาแค่พอประมาณพอเพราะว่าตอนนี้มันสว่างไปมากโอเคประมาณนี้ก็ได้จริงรู้สึกว่ารูปมันอาจจะฟ้าไปนิดก็จะเพิ่ม temperature ให้มันร้อนขึ้น0.5 ก็กำลังโอเคบางทีจริงก็จะชอบเล่นกับ shadow tint หรือว่า highlight tint นะคะ shadow tint ก็คือการใส่สีให้เงาของรูปอะคือบางทีเห็นไหมว่าทิ้นอย่างเงี้ยมันเป็นออกสีเขียวใช่ไหมจริงก็จะใส่เป็นสีเหลืองไม่ก็สีส้มไปอันเนี้ยสีส้มถ้ามันเข้มสุดจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมก็จะเพิ่มไปประมาณ3.5 ให้รูปมันบาลานซ์หน่อยอย่างไฮไลท์ทินอย่างเงี้ยบางทีจริงก็จะชอบใส่สีม่วงเนี่ยก็จะเห็นความแตกต่างอันนี้คือ before นะคะอันนี้คือ after จริงจะเน้นเรื่องการแบบปรับสมดุลของสีในรูปแล้วก็ค่อยใส่ฟิลเตอร์แต่อย่างรูปเนี้ยคือมันมีความเขียวเยอะมากใช่ไหมจริงก็จะไม่ลงช่วงที่จริงลงรูปโทนชมพูโทนแบบโทนม่วงเพราะว่ามันจะตัดกันมากแบบว่าเขียวกับม่วงอะไรเงี้ยจริงก็จะเก็บไว้ลงช่วงที่จริงลงรูปแบบสีน้ำตาลสีเขียวอะไรประมาณนี้เวลาแต่งเสร็จอย่างเงี้ยจริงก็จะเซฟใช่ไหมแล้วจริงก็จะเอาเข้าแอป Preview เพื่อดูว่าเราควรอัพรูปนี้หรือยังแสงมันโอเคหรือยังสีมันเท่ากับรูปอื่นหรือยังอะไรประมาณนี้อย่างตอนนี้จริงลองเอาเข้าแอปไปนะคะจริงก็จะลองเรียงดูว่ามันเข้ากับรูปข้างๆหรือเปล่าถ้ามันไม่เข้าก็ค่อยเก็บไว้ลงทีหลังหรือว่าก็หารูปอื่นที่มันสีเข้ากันสุดท้ายนะคะถ้ารูปมันไม่คุมโทนจะแต่งยังไงให้คุมโทนเดี๋ยวจะมาสอนเกรดสีรูปแบบว่าโปรเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูรูปนี้นะคะนี่รูปมันดูคลีนขาวๆใช่ไหมรูปออริจินอลคือเพิ่ม เหลืองมากทุกคนนี่คือจริงเกรดสีแบบไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เลยอะเป็นการปรับสีล้วนๆอย่างแรกนะคะจะเห็นว่ามันเป็นรูปที่โทนร้อนมากคือเหลืองมากๆฉะนั้นให้ไปที่ temperature นะคะ temperature ก็คือจะมีสีฟ้ากับสีเหลืองซึ่งอันเนี้ยเราก็จะปรับไปให้มันฟ้ามากๆแต่ว่าไม่ฟ้าสุดนะคะเพราะว่าให้มันพอดีหน่อยก็เอาสัก 4.7 นี่แล้วจะเห็นได้ว่าตอนนี้มันเป็นฟ้าที่เป็นฟ้าอมเขียวเพราะว่ามันหักลบสีเหลืองไม่หมดอะฉะนั้นให้ไปที่ทิ้นนะคะทิ้นคือฝั่งซ้ายสุดจะเป็นสีเขียวฝั่งขวาสุดจะเป็นสีม่วงเราก็ไปให้สุดเลยค่ะเห็นได้ว่าตรงกลางตอนแรกเป็นนี้แล้วพอไปสีม่วงก็จะแบบว่าให้มันดูขาวขึ้นแต่ว่าเดี๋ยวเอาสักประมาณ 4.7 เท่ากันนี่คือ before นี่คือ after นะคะแต่ว่าเรายังไม่เสร็จเพราะว่ายังรู้สึกว่ามันยังมีสีฟ้าหลงเหลืออยู่จริงก็เลยไปที่ HSL นะคะแล้วเราก็ไปที่สีฟ้าแล้วก็ลบ saturation ของสีฟ้าออกให้สุดเลยคือจุดประสงค์ของการปรับสีรูปนี้คือให้มันดูคลีนให้มันดูขาวนะคะเราก็เลยจะไม่ได้ต้องการความแบบเหลืองหรือความฟ้าให้มันดูคลีนก็พอคือตอนนี้จริงก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้คลีนแบบขาวจั๊วขนาดนั้นแต่ว่าถ้าเราไปปรับ exposure มันก็จะทำให้มันดูคลีนขึ้นอะเดี๋ยวเราปรับให้ดูนี่นะคะเอาสักแบบว่าเยอะๆหน่อยก่อน
แล้วเราก็ปรับ contrast ให้มันเพิ่มเงาเข้าไปถ้ารูปมันดูแบบว่าไม่คมชัดก็เพิ่ม clarity ไปนะคะ clarity ถ้าเพิ่มเยอะก็จะเป็นอย่างนี้มันก็จะเยอะเกินไปมากๆเห็นทุกดีเทลเกินไปเราก็เพิ่มพอประมาณพอนี่นะคะตอนนี้คือรูปก็ดูคลีนมากแล้วอันนี้ before อันนี้ after นะคะคือแบบว่าแตกต่างกันสุดๆไปเลยหลักๆในการแต่งรูปของจริงคือพยายามแบบปรับสมดุลสีก่อนแล้วค่อยดูว่าฟิลเตอร์ไหนมันเหมาะคือถ้ารูปมันยังสีเพี้ยนอยู่แล้วเราใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเลยอย่างเงี้ยมันไม่สวยแน่นอนเดี๋ยวจริงทำให้ดูก่อนสมมติว่าเราอันดูทุกอย่าง clear all แล้วเราไปใส่ฟิลเตอร์เลยนี่นะคะคือรูปมันก็ไม่สวยอะยังไงมันก็ไม่สวยแต่ว่าถ้าเราใส่ฟิลเตอร์ในขณะที่รูปมันบาลานซ์สีดีแล้วเราก็จะได้แบบนี่โอ้โหจะคุมโทนอะไรก็ว่าไปเลยจ้านี่ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวที่จริงใช้นะคะคือปรับสีรูปก่อนแล้วค่อยใส่ฟิลเตอร์ถ้ารูปมันสีเพี้ยนนะแต่ว่าถ้ารูปสีมันโอเคอยู่แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ไปได้เลยแล้วต่อมาคือถ้าสมมติว่าเราอยากลงรูปเซลฟี่แต่ว่ารูปเซลฟี่เนี่ยโทนไม่ได้เข้ากับรูปขั้นเลยสมมติว่าจริงจะเอารูปเซลฟี่มาอยู่ระหว่างสีเหลืองแล้วก็สีเขียวอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เพราะว่าตัวรูปเซลฟี่มันเป็นโทนแบบน้ำตาลหน่อยมันดูแบบไม่มีสีสันเท่าไหร่เลยเป็นสีเพลนๆช่วงนี้นะคะเทคนิคที่จริงชอบใช้ก็คือเข้าไป Photo Fox อันนี้เป็นแอปฟรีนะคะเราก็เข้าไปที่อุ๊ยอันนี้เห็นไหมว่าจริงแต่งก่อนหน้านี้คือจริงเอาส้มที่แบบเซฟมาจาก Google เป็นรูปใสๆแล้วก็ใส่เข้าไปในรูปเซลฟี่มันก็จะดูคุมโทนมากขึ้นถ้าเราจะเอารูปเซลฟี่ตะกี้ให้มันคุมโทนจริงคิดว่าสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ยก็จะดูคุมโทนมากกว่าจริงอาจจะใส่เป็นรูปสามเหลี่ยมรูปวงกลมอะไรก็ว่าไปเราก็จะไปที่อันนี้แล้วก็เลือกที่ element อาจจะเลือกเป็นสามเหลี่ยมนี่แล้วก็เลือกสีเหลืองไปที่ tool แล้วก็ color แล้วเราก็อาจจะใส่สักหลายๆอันหน่อยกดบวกเข้ากันไหมนะเอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วเราก็กด save แล้วลองไปดูที่ preview ใหม่โหลดรูปเซลฟี่ที่แต่งตะกี้สลับไปแทนรูปเก่าลบรูปเก่านี่เห็นไหมว่ามันคุมโทนกับรูปนี้แล้วมันก็เป็นวิธีที่เอาไว้แบบเพิ่มสีสันในรูปเองเราไม่ต้องมาแบบมีมีพร็อพหรือมีเสื้อผ้าอะไรที่เป็นสีนั้นเราก็จัดการด้วยตัวเองได้เลยหรือว่าถ้าใครอยากใส่อีโมจินะคะสมมติว่าจะเอาหัวใจสีเหลืองที่เป็นอีโมจิเราก็เสิร์ชไปว่า yellow heart emoji png นะคะ png เป็นนามสกุลไฟล์ที่เป็นแบ็กกราวด์แบบว่าล่องหน transparent ได้นี่นะคะคือถ้ามันเป็นรูปใสข้างหลังแบ็กกราวด์จะเป็นอย่างนี้อันนี้เราก็เซฟมากดรูปบวกด้านบนขวานะคะเลือกไปที่โฟโต้เพิ่มหัวใจนี่แล้วเราก็ได้แล้วคือเราจะใส่รูปไหนก็ได้แต่อันนี้คือการยกตัวอย่างจะดาเดี๋ยวจริงจะแถมอีกนิดนึงนะคะคือจริงเป็นคนที่ไม่ค่อยรีทัชหน้าให้ดูผอมลงหรือว่าตาโตอะไรอย่างนี้เลยคือถ้ารูปนั้นจริงไม่สวยจริงก็จะไม่แต่งจริงก็จะไม่ลงก็คือเลือกรูปที่ดูดีไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องมาแบบรำคาญที่มาต้องแต่งรูปอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ารูปนั้นมันโอเคจริงๆแบบว่าเฮ้ยอยากลงรูปนี้มากแต่ว่ามันไม่สวยเราก็ไปที่ May to นะคะส่วนใหญ่ที่จริงลบก็จะเป็นแค่แบบใต้ตาเท่านั้นนะคือบางทีกล้อง iPhone เนี่ยมันทำให้เห็นริ้วรอยมากกว่าที่เราเห็นด้วยตาเปล่าจริงก็เลยจะไปที่ Beautify นะคะแล้วสมมุติว่ารูปเซลฟี่อันนี้จะเห็นว่าเฮ้ยมันมีร่องใต้ตาอย่างงี้จริงก็จะใช้ตัว Dark Circle อันนี้นะคะลบแบบ Manual เพราะว่าถ้าลบแบบออโต้บางทีมันจะไปลบแบบ eyeshadow จริงที่จริงทาไว้ใต้ตามันเกินความจำเป็นก็จะ Manual อันนี้แล้วก็ลากเส้นประมาณนี้ให้ดูเนียนๆหน่อยนี่นะคะ before after แค่นี้แหละเป็นเทคนิคที่จริงใช้แต่งผิวตัวเองคือไม่ได้แต่งผิวเรียกว่าแบบลบแค่แบบใต้ตาหรือว่าถ้ามันมีสิวที่เห็นชัดๆจริงๆก็ลบสิวแค่นั้นเลยจะไม่ได้แบบแต่งอะไรมากมายจะชอบเน้นพวกแบบฟิลเตอร์สีสันต่างๆมากกว่าก็คือถ้ารูปตัวเองไม่สวยก็ไม่ลงตัดปัญหาอันนี้จริงขอแนะนำอีกเทคนิคนึงเพิ่มนะคะคืออย่างตอนจริงไปเกาหลีอย่างเงี้ยจริงจะดูก่อนว่าสถานที่ที่จะไปเนี่ยมันสีอะไรแล้วจริงก็จะแต่งตัวให้เข้ากับสถานที่นั้นอย่างเช่นจริงไปคาเฟ่อันเนี้ยจริงก็เลยแต่งเป็นสีขาวสีน้ำเงินสีแดงให้เข้ากับสถานที่หรือว่าอย่างอันเนี้ยจริงไปจอร์จโฮเทลจริงรู้ว่าสถานที่เขามีสีสันเยอะแล้วจริงก็เลยแต่งตัวให้แบบไม่สีสันฉูดฉาดมันก็จะได้ประมาณนี้หรือว่าเวลาเราไปสถานที่ไหนแล้วมันเข้ากับสีชุดเราก็ถ่ายไปได้เลยโอเคจริงว่าจริงน่าจะพูดครบแล้วนะแต่ว่าถ้าใครสงสัยว่าจริงใช้อะไรตัดต่อวิดีโอ YouTube จริงนะคะจริงใช้ Final Cut Pro นะคะก็จะใช้แค่ Final Cut เนี่ยแหละคือมันง่ายกว่า Premiere Pro จริงเคยใช้ Premiere Pro แล้ว MacBook มันค้างหนักมากก็เลยแบบโอเคมันเสียเวลาเปลี่ยนมาใช้ Final Cut
จบโอเคนี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลทุกแอปทุกวิธีทุกฟิลเตอร์ทุกอย่างเลยที่จริงใช้ในการแต่งรูปคุมโทน IG จริงนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนแล้วก็หวังว่ามันจะไม่ยากจนเกินไปนะคะก็ยังไงเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย Getting lost with you. I promise to be there in every single way.